มากินส้มตำโคเรียดองครับพี่น้องมีแซลมอนดองรสจัดจ้านครับพี่น้องแล้วก็มีกุ้งดองครับรสหวานรับประทานง่ายเพิ่นว่าแซลมอนสิออกเผ็ดเล็กน้อยครับเพราะว่ากุ้งนี่สิออกเป็นนิ่มๆหวานๆครับพี่น้องแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องฝีมือแม่ซีนครับส้มตำสายเลยพี่น้องหลุมน้ำตำหุ้งหน่อยแม่กุ้งง่ายครับสวัสดีครับมิตรทอแดนแฟร์ที่เกินหอดสุขุสุขนครับพี่น้องมาเนี่ยมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเนี่ยมากินส้มตำโคเรียดองครับพี่น้องมีแซลมอนดองรสจัดจ้านครับพี่น้องแล้วก็มีกุ้งดองครับรสหวานรับประทานง่ายเพิ่นว่าแซลมอนสิออกเผ็ดเล็กน้อยครับเพราะว่ากุ้งนี่สิออกเป็นนิ่มๆหวานๆครับพี่น้องผักครับพี่น้องผักง่ายๆเด้อพี่น้องเอ้ยผักบุ้งครับผักบุ้งหรือว่าสายบัวบานนอกครับลงออกจากสาครับมาหั่นครับพี่น้องมาเนี่ยโรยหน้าด้วยกุ้งฟรอยครับพี่น้องข้างล่างที่เป็นส้มตำหรือว่าตำหูบานเท่าครับพี่น้องมื้อนี้ส้มตำโคเรียดองเด้อพี่น้องเด้อกากหมูครับพร้อมสาหร่ายครับพี่น้องมื้อนี้มาอย่างอื่นอย่างไอ้สุหมองสุบอนครับแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องมื้อนี้ปีนเมืองข้างล่างครับพี่น้องปีเด้อตำหูก็ข้างล่างครับเผ็ดโจโก้แบบเดี๋ยวพี่น้องตำหูครับข้างล่างครับพี่น้องซิมผักครับผักบุ้งง่ายๆนี่แหละพี่น้องบ้านๆเฮาพร้อมผักตัวผู้ครับจัดไปส้มตำโคเรียดองครับพี่น้องมาอย่างอื่นอย่างไอ้สมองสุบอนครับแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องฝีมือแม่ซีนครับชาตำหุ้งมาผิดหวังครับแซ่บพี่น้องตำหูรสจัดกุ้งครับนุ่มครับหวานรสชาติหวานพี่น้องประกาศหินมันเท่าขาดหินครับสวยใส่ตำหูพริกน้ำพี่น้องสายบัวครับดอกร่นลงเอาที่ซ้ายเลยพี่น้องสายบัวปอกกันได้พี่น้องเลยก็ปอกแล้วหยำบะแหลกนี่ส้มตำสายเลยพี่น้องชุดอาหารพี่น้องเลยนี่เราแซลมอนครับพี่น้องพันเลยห่อเลยหลุมน้ำตำหุ้งหน่อยเนื้อนุ่มครับตัวจัดปักบุกไหนที่3 บาทเท่าขอบปุ่นน้อยใส่ขับปุ่นครับน้ำเข้ากันตำหูรสชาติตรงห่วงครับนอดกุ้งไว้เนื้อกุ้งง่ายครับ
แป้งข้วมกรอบครับตอนตำหุงห่างลางเนี่ยแซลมอนนุ่มๆพร้อมกุ้งพักร้ายครับมันประกาศหินบานเท่าประกาศแต่ใส่เลยพี่น้อง คุยกันมากคุยยอดพี่น้องสายบัวที่กับตำหูแต่พอแต่แม่ก็พากินสายบัวเดี๋ยวพี่น้องเลยจะหมอนตอนยังไงรสชาติทีมจัดจานครับ รับข้าวเป็ดคือน้ำข้นกุ้งฝอยครับตัวปูหวานเท่าตอนตำหุ้งข้างล่างงัดขึ้นมาผักตอนไงครับสมัย8 ปีแล้วครับงัดขึ้นมากกว่าตอนปลาแซลมอนไงครับพี่น้องกลมเพชรกำลังขึ้นมาครับเพชรบันไดกินบักแป้งขาครับตัดไปกลมเพชรอ่อนกำลังลงอัดเข้าไปอีกกุ้งฝอยปลาบุ๋งกินหลายๆตาหวานมันหวานแคบหมูกินให้กรอบหมดแดงกำลังเริ่มไต่ขาครับก็มันจะไปจอประวัติกินผักบุ้งเอาไว้มันจะตาหวานจัดไปจัดจานครับก้อยผักสายบัวนี่นอกไม่ดิบครับจัดไปตามดูขับปุ่นครับติ๋วยังไง
ยกซอยกันตามด้วยน้ำครับดื่มน้ำตามมากๆจังบ่ไอตรวจเลยพี่น้องบรรยากาศดีครับพี่น้องร่มไม่ไหวเนี่ย11 เดือน 12นอนกับไปเกี่ยวเขาดอว้ากุ้งหน่อยแล้วลงคอก่อนได้สีแสบกับอัดลงไปไข่บัวกินกับตำหูกุยครับยังไงปากกว้างยืนผักก็เสร็จผักร้ายครับสุดยอดครับพี่น้องผักเกษตรมีอยู่3 ชนิดครับชนิดแรกปุ้งขึ้นมากกินยอดได้ชนิดที่2เป็นเนื้ออ่อนกินทั้งในกินทั้งเปียกชนิดที่3แก่ปอกกินทั้งในครับเพราะว่ายำบ่แหลกจัดไป
พอห้องใส่บัวครับพี่น้องเยอะมันได้ลืมหลอดดูดเห็ดแทนได้ยังหูแห้งพี่น้องไม่ติดสมัครแบบตำหูส้มตำโคเรียดองปากบอลน้ำยับปันแมงบุงสีใต้พี่น้องเลยแซ่บดีได้พี่น้องเลยกุ้งฝอยวางเรื่องเขาข้อเจี๊ยไปลงน้ำตัวสุดยอดครับพี่น้องแซ่บส้มตำโคเรียดองได้พี่น้องเด้อมีแซลมอนมีกุ้งครับของดองครับพี่น้องขอบคุณกับมีท่านใดก็ขอบคุณขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องให้ติดตามในช่วงกับว่าปุ๋ยจุพักครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสำหรับคลิปนี้ครับไว้ซ้ำนี้ครับคลิปหน้าครับพบกันใหม่ครับโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับผมจิ้วฝากกดไลค์ในเด้อพี่น้องเด้อแค่พร้อมส้มตำโคเรียดองครับ